คุณสมบัติสำคัญที่สุดและคุณสมบัติเดียวที่จะทำให้ท่านกล้าเผชิญหน้ากับชีวิตสิ่งนั้นคือวินัยครับ Self Discipline The Secret of Life Mastery นี่คือคอร์สเรียนที่จะทำให้ท่านได้บรรลุการสร้างวินัยชีวิตให้กับตัวเองเพราะทุกท่านรู้กันดีครับไม่ว่าท่านจะมีนิยามเป็นความสำเร็จในเรื่องอะไรท่านจะต้องพึ่งวินัยชีวิตและนี่คือสิ่งที่ท่านจะได้รับไปทั้งแผนการสร้างวินัยและก็รูปแบบการสร้างความสำเร็จที่เหมาะกับตัวตนของท่านมากที่สุดคอร์สนี้ครับเราจะจัดขึ้นในวันที่ 8 และวันที่ 9 กุมภาพันธ์เรียนทั้งสิ้น 3 ชั่วโมงท่านสามารถเรียนย้อนหลังได้และที่สำคัญครับการมีวินัยจะทำให้ท่านกล้าเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิตและถ้าท่านมีสิ่งนี้ท่านจะไม่ประสบความสำเร็จได้อย่างไรจริงไหมครับและไว้เรามาเจอกันครับกับ Self Discipline The Secret of Life Mastery เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในเอพิโซดนี้ครับผมจะให้คุณผู้ฟังมาเจอคนคนหนึ่งและผมอยากให้ทุกท่านทำความรู้จักกับคนคนนี้ให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีกคนนั้นคือท่านเองครับหากเราต้องการประสบความสำเร็จสมมติเราตีเรื่องความสำเร็จรวมทุกนิยามนะครับการเงินความมั่งคั่งความสุขความสงบหรือแม้แต่ด้านความสัมพันธ์หากเรารวมทั้งหมดเป็นความสำเร็จหากอยากประสบความสำเร็จเราต้องมีความคิดแบบคนสำเร็จใช่หรือไม่ครับคุณผู้ฟังและนี่แหละครับคือจุดประสงค์ของเอพิโซดนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังมาทบทวนประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลความคิดของท่านในตอนนี้ดังนั้นผมอยากให้ทุกท่านสัญญากับตัวเองและตัวผมด้วยครับท่านจะจริงใจกับตัวเองมากที่สุดระหว่างนี้ผมจะแบ่งแยกให้เราได้เห็นว่ากรอบความคิดของคนสำเร็จกับคนที่ยังไม่สำเร็จความแตกต่างอยู่ตรงไหนและเรากำลังมีอัตราส่วนเท่าไหร่และผมจะให้คุณผู้ฟังทำการ reflect ตัวเองครับว่าในแต่ละช่วงเวลาในบางสถานการณ์เราเลือกตอบสนองด้วยความคิดของคนสำเร็จหรือคนที่ยังไม่สำเร็จผมจะนำคำศัพท์ให้คุณผู้ฟังจำง่ายๆครับจะมีอยู่2คำที่1 achiever ผู้บรรลุเป้าหมายหรือคนสำเร็จนั่นเองกับคำที่2 failure ผู้ล้มเหลวหรือผู้ที่ยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตผมจะเติมคำว่ายังลงไปครับเพราะเราทุกคนสามารถยกระดับความสำเร็จในชีวิตตัวเองได้อยู่ที่ว่าความคิดของคนคนนั้นเป็นอย่างไรครับและนี่อาจจะเป็นอีกของขวัญชิ้นหนึ่งครับที่ท่านจะมอบให้กับตัวเองคลิปนี้อาจจะลงในช่วงปีใหม่พอดีนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ขอสวัสดีปีใหม่คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับตอนนี้ที่ผมอัดอยู่จะอยู่ในช่วงท้ายๆปีเช่นเดียวกันเรามาทำเช็คลิสต์กันครับทีละข้อเลยจะมีทั้งหมด11ข้อคนสำเร็จหรือ achiever กับคนล้มเหลวและ failure จะมีความคิดที่แตกต่างกันในแง่มุมต่อไปนี้บริบทที่1ในยามใช้ชีวิต achiever จะมีความคิดแบบ proactive ส่วน failure จะมีความคิดแบบ reactive ครับ proactive คือความคิดของการควบคุมชีวิตตัวเองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะไม่โทษคนอื่นเราจะหันกลับมาที่ตัวเองแล้วถามว่าเราจะทำอย่างไรได้บ้างเพื่อทำให้สถานการณ์นี้ดีขึ้นกับ failure ครับเวลาเจอปัญหาหรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวันเขาก็จะบ่นทำไมไม่มีเวลาเลยงานมันน่าเบื่อจังคนนั้นคนนี้ทำไม่ดีกับฉันแบบนั้นแบบนี้ทุกท่านกำลังมีอัตราส่วนของ proactive ของ achiever และ reactive ของ failure เป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ผมอยากให้คุณผู้ฟังคุยกับจิตใต้สำนึกของตัวเองผมจะให้เวลา30วินาทีนะครับคุยกับตัวเองได้เลยจับเวลาครับเรียบร้อยครับทุกท่านผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นอย่างไรครับบางท่านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองมีความเป็น proactive สัก 70% กับ reactive 30% ขอให้ตีอัตราส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์ครับมีแค่ท่านที่ตอบได้เชื่อเถอะครับบางครั้งเราก็เผลอตอบสนองแบบ
คน reactive หรือแบบ failure ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดครับเพียงแค่ว่าเราต้องรู้ตัวก่อนก็เท่านั้นเองเพราะประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับทุกๆคนที่สามารถยกระดับความสำเร็จในชีวิตของตัวเองได้ไม่มีใครรอคอยโอกาสไม่มีใครรอคอยโชคชะตาไม่มีใครเอาแต่ชี้พร่ำบ่นผู้อื่นเพราะรู้ตัวอีกทีพวกเขาก็ลงมือทำสร้างความสำเร็จแล้วถูกต้องไหมครับนี่แหละครับหน้าที่ของท่านก็คือเพิ่มอัตราส่วนของความ proactive ซึ่งเป็นด้านของ achiever และต่อไปนี้จะเป็นเวิร์กช็อปเล็กๆแล้วกันครับสมมุติคุณผู้ฟังกำลังเจอปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากเลยในการควบคุมตัวเองผมขอให้คุณผู้ฟังครับวาดวงกลม1วงกลม1วงเล็กๆครับแล้วก็เขียนชื่อปัญหาไปและหลังจากนั้นขอให้ทุกท่านเขียนรอบๆวงกลมนั้นครับว่าปัญหานี้จริงๆมันมีข้อดีอะไรบ้างและหากท่านสามารถจัดการปัญหานี้ได้ท่านจะเติบโตอย่างไรปัญหานี้จะสอนอะไรกับท่านสิ่งที่ท่านคิดออกครับเขียนรอบๆวงกลมเลยสิ่งที่ทำนี้ทรงพลังมากนะครับเวลาที่ท่านเจอปัญหาเวลาที่ท่านเครียดคิดอะไรไม่ออกเปิดสมุดครับวาดวงกลมแล้วก็เขียนข้อดีของปัญหาที่กำลังเจอรอบๆวงกลมนั้นแล้วท่านจะกลายเป็นคนที่มี proactive mindset ทันทีครับและอัตราส่วนมันจะเพิ่มขึ้นนี่คือบริบทที่1ทบทวนตัวเองกันเรียบร้อยนะครับบริบทที่2ครับในยามของการตั้งเป้าหมายหรือจุดประสงค์ของการมีชีวิต Achiever จะ clear in vision มีเป้าหมายที่ชัดเจนแน่นอนส่วน Failure จะ blind in vision ไม่มีเป้าหมายนั่นเองหรือใช้ชีวิตไปวันๆโดยไม่รู้เลยว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรให้ดีที่สุดในวันนั้นทุกท่านมีอัตราส่วนของบริบทนี้เท่าไหร่ครับผมจะให้ทุกท่านเช็คลิสต์ผ่านคำถามนี้เป้าหมายชีวิตสูงสุดของท่านคืออะไรครับบางท่านอาจจะตอบได้ทันทีบางท่านอาจจะรู้สึกยังคลุมเครือในการตอบทีนี้แหละครับผมขอให้ทุกท่าน reflect กับตัวเองข้อนี้ผมใช้เวลา20 วิคุยกับตัวเองได้เลยครับเป้าหมายชีวิตของท่านจริงๆแล้วคืออะไรขอแค่ข้อเดียวครับ20 วิจับเวลาครับเยี่ยมครับทุกท่านเราได้ทบทวนตัวเองแล้วถูกต้องไหมครับว่าเราเป็นคนที่เคลียร์ในวิชั่นตัวเองหรือเรายังคลุมเครือในการมีเป้าหมายชีวิตอัตราส่วนนี้บางท่านอาจจะ 100% เลยเพราะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแต่บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรและผมจะมีเวิร์กช็อปมาให้ท่านครับเวิร์กช็อปแรกก็คือผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังครับหากท่านทำได้ขอให้ท่านหลับตาลงได้เลยครับขอให้ทุกท่านจินตนาการไปจนถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตในภพชาตินี้นะครับในวันสุดท้ายนั้นอาจจะมีใครบางคนยืนล้อมรอบท่านอยู่อาจจะเป็นคนที่ท่านรักเป็นเพื่อนสนิทของท่านเป็นมิตรสหายหรือความสัมพันธ์ที่ทำให้ท่านอยากมีชีวิตอยู่ในแต่ละวันและท่านเดินทางมาถึงวันสุดท้ายของชีวิตแล้วท่านอยากให้ผู้คนที่อยู่รอบข้างท่านในตอนนั้นพูดถึงท่านว่าอย่างไรบ้างครับอยากให้พวกเขาพูดว่าเราให้แรงบันดาลใจเขาอยากให้พวกเขาบอกว่าเขารู้สึกดีแค่ไหนในการที่เรามีอยู่จริงใช่ไหมครับและทีนี้ลืมตาได้เลยครับหากสิ่งที่เราอยากให้ผู้อื่นพูดถึงเราในวันสุดท้ายคือสิ่งที่ดีคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าต่อชีวิตพวกเขาแล้วในแต่ละวันที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่เราใช้ชีวิตให้เหมาะสมกับคำพูดเหล่านั้นแล้วหรือยังครับเริ่มได้คิดแล้วถูกต้องไหมครับทุกวันนี้ที่เราใช้ชีวิตอยู่เรากำลังใช้ชีวิตให้คนพูดถึงเราอย่างไรในช่วงสุดท้ายของชีวิตอันนี้คือบริบทที่1ครับบริบทที่2หากเรา
มีเป้าหมายและรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรแน่นอนครับว่าความสำเร็จนั้นมันก็เกิดขึ้นไปแล้ว 50% ถูกต้องไหมครับสิ่งที่ผมจะแนะนำได้เลยก็คือจงมี to do list ครับอย่าได้ผัดผ่อนในสิ่งนี้เด็ดขาด to do list ที่เป็น journal ของท่านมีเป้าหมายมีสิ่งที่บอกท่านได้ว่าท่านจะทำอะไรในแต่ละวันซึ่งตรงนี้เองผมขออนุญาตนำส่วนที่ The Library มีมานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับอย่างสมุดเล่มนี้ครับผลิตเท่าไหร่ก็ไม่พอครับสมุดเล่มนี้คือหนึ่งในเครื่องมือที่ดีที่สุดที่ท่านจะมอบให้กับตัวเองในนี้มันไม่ใช่เพียงแค่หน้ากระดาษเปล่าๆครับมันจะมีสิ่งที่บอกท่านได้ว่าท่านจะทำอะไรและเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของท่านคืออะไรและท่านจะได้เขียนมันไปในทุกๆวันและไม่ต้องห่วงครับสมุดเล่มนี้เรามีคู่มือให้ท่านจุดประสงค์ที่เราผลิตหนังสือเล่มนี้มาหรือสมุดเล่มนี้มาก็เพื่อข้อนี้เลยครับเพื่อให้ท่านรู้ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรเพื่อให้ประสบความสำเร็จในเป้าหมายและนี่จะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่เราจะมอบให้กับท่านได้ถ้าคุณผู้ฟังอยากได้สมุด Bullet Journal เล่มนี้ครับไม่ต้องห่วงเลยครับเรามีคู่มือการเขียนให้กับทุกท่านผมเลยจะไม่ลงรายละเอียดการเขียนให้นะครับแต่หากทุกท่านได้คู่มือไปท่านเขียนเป็นเลยท่านจะรู้ว่าจะเขียนเป้าหมายอย่างไรจะเขียน to do list อย่างไรและจะเขียน contract หรือสิ่งที่ท่านรับปากกับผู้อื่นได้อย่างไรท่านจะกลายเป็นคนที่น่าเชื่อถือด้วยครับด้วยสมุดเพียงเล่มเดียวสามารถดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้แต่จุดประสงค์ที่สำคัญก็คือทำให้ท่านกลายเป็น achiever ที่มี clear in vision ครับนี่คือกฎข้อที่2ของคนสำเร็จเรามาดูชุดความคิดที่3ครับ achiever find mentor but failure find failure แปลไทยนะครับคนสำเร็จจะมีความคิดของการหาคนที่เก่งกว่าหรือหาครูที่สามารถชี้นำเขาได้แต่คนที่เป็น failure จะคบหา failure ด้วยกันเองครับถูกต้องครับความสัมพันธ์คือสิ่งที่กำหนดความเติบโตและความถดถอยในชีวิตมหาศาลผมอยากให้คุณผู้ฟังลองทบทวนตัวเองครับตอนนี้ความสัมพันธ์รอบตัวของท่านเป็นคนที่ให้คำแนะนำให้แรงบันดาลใจกับท่านได้หรือความสัมพันธ์รอบตัวของท่านเป็นเฟลเลอร์ที่ไม่สามารถให้คำแนะนำอะไรได้เลยแถมยังพากันใช้ชีวิตไปวันๆด้วยผมขออนุญาตให้เวลา20วิขอให้ท่านทบทวนความสัมพันธ์ของตัวเองและขอให้ซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับจับเวลาครับเยี่ยมครับทุกท่านได้ทบทวนความสัมพันธ์ของตัวเองแล้วถูกต้องไหมครับเราจะเป็นไปตามค่าเฉลี่ยความสัมพันธ์ที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดประโยคนี้เป็นประโยคที่เราไม่สามารถโต้แย้งได้ครับลองสังเกตดูครับยิ่งเราใช้เวลากับใครไปมากๆเข้าเราจะเริ่มคิดคล้ายๆเขาพูดคล้ายๆเขาทำคล้ายๆเขาความสัมพันธ์รอบตัวของท่านเป็นเมนเทอร์หรือเป็นเฟลเลอร์ให้ครับข้อนี้จะไม่มีเวิร์กช็อปแต่ผมอาจจะให้คำแนะนำบางอย่างกับทุกท่านได้ขออนุญาตได้ไหมครับเมนเทอร์ในที่นี้หรือคนที่สามารถเป็นครูได้อาจจะไม่ได้ต้องมาในรูปแบบของคนเป็นเสมอไปครับเพราะสำหรับบางท่านผมเข้าใจเลยครับการที่จะหาคนที่สามารถให้แรงบันดาลใจดีๆกับเราได้สักคนบางทีมันก็อาจจะยากมากเลยในบางสภาพแวดล้อมหนังสือก็คือหนึ่งในเมนเทอร์ของท่านคลิปวิดีโอคลิปนี้หรือคลิปวิดีโอของช่องนี้ก็เป็นหนึ่งในเมนเทอร์ของท่านเพราะบางคนก็ใช้สื่อโซเชียลมีเดียไปกับการทำสิ่งไร้สาระหรือใช้ไปวันๆโดยที่ไม่ได้มีแก่นสารอะไรแต่ท่านเลือกที่จะมาเรียนรู้เลือกที่จะยกระดับความคิดตัวเองท่านก็สร้างเมนเทอร์ให้กับตัวเองระดับหนึ่งแล้วครับสื่อหนังสือเพื่อนที่คบสภาพแวดล้อมจัดสิ่งเหล่านี้ให้เป็นเมนเทอร์ครับและอัตราส่วนของการเป็น achiever มันก็จะสูงขึ้นนั่นเองย้ำอีกครั้งครับคนสำเร็จจะหาครูจะเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่าเขาได้และจะคบหาคนที่สามารถยกระดับชีวิตเขาได้แต่คนที่ยังไม่สำเร็จจะคบหาเฟลเลอร์ด้วยกันเองไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เลยครับในด้านความสัมพันธ์
เรามาดูกฎข้อที่ 4 ของคนสำเร็จครับ achiever จะ find a way to give ส่วน failure always take ครับแปลไทยนะครับคนสำเร็จจะเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ส่วนคนที่ยังไม่สำเร็จจะเอาแต่รับผลประโยชน์และก็อาจจะเอาเปรียบผู้อื่นด้วยในบางครั้งถูกต้องครับลองดูคนที่ประสบความสำเร็จในระดับโลกเลยนะครับคนเหล่านี้ได้รับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาเพราะเขาสร้างอิทธิพลหรือสร้างคุณค่าบางอย่างให้กับผู้คนถูกต้องไหมครับเขา give ก่อนเขาจึงได้ take นี่คือกฎของจักรวาลครับหากต้องการประสบความสำเร็จต้องการชื่อเสียงต้องการทรัพย์สินหรือต้องการแม้แต่ความสุขเราต้องเรียนรู้ที่จะ give ให้เป็นก่อนและหลังจากนั้นเราจะได้บางอย่างให้ได้ take ซึ่งเราแทบไม่ต้องร้องขอเลยจักรวาลจะให้เราเองผมอยากให้คุณผู้ฟังทบทวนตัวเองครับในทุกวันนี้ที่ท่านใช้ชีวิตอยู่ท่านเป็นผู้ให้คำว่าให้ในที่นี้ครับทั้งแรงบันดาลใจให้การรับฟังให้ความใส่ใจหรือแม้แต่ให้ทรัพย์สินหรือท่านเอาแต่เป็นผู้รับรอผลลัพธ์หรือผลตอบแทนจากการกระทำบางอย่างอยู่ตลอดเวลารอให้ใครบางคนทำตามความคาดหวังของเราต้องการควบคุมผู้อื่นให้เป็นไปตามสิ่งที่เราคิดนั่นก็คือการเทครับเพราะเราอยากได้บางอย่างมาอัตราส่วนของข้อนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับผมอยากให้คุณผู้ฟังทบทวนตัวเองภายในระยะเวลา20วินาทีจับเวลาครับเรียบร้อยครับทุกท่านได้ทบทวนตัวเองแล้วถูกต้องไหมครับบางครั้งเราก็เป็นผู้ให้แต่บางครั้งเราก็เผลออยากทำให้คนอื่นมาให้อะไรเราและเราก็เผลอแสดงความเห็นแก่ตัวออกไปไม่ใช่เรื่องผิดครับอัตราส่วนข้อนี้บางท่านอาจจะอยู่ที่70-30บางท่านอาจจะอยู่ที่50-50แต่สุดท้ายแล้ว givers always win ครับพูดตามผมได้เลยครับ givers always win ครับผู้ให้จะชนะเสมอเวิร์กช็อปสำหรับข้อนี้ครับเป็นชุดคำถามที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังตอบกับตัวเองคำถามที่1สมมติผมให้ท่านจินตนาการว่าท่านเป็นแมลงวันแล้วกำลังบินขึ้นไปเหนือหัวตัวท่านเองตอนนี้ท่านกำลังเห็นตัวเองนั่งอยู่หรือนอนอยู่คนคนนี้ที่ท่านกำลังเห็นมีคุณค่าอะไรบ้างต่อโลกใบนี้ครับงานที่เราทำอยู่มีคุณค่าอะไรบ้างครับสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้อยู่เราจะเอาไปสร้างคุณค่าอะไรให้กับเพื่อนมนุษย์ได้บ้างครับวิถีชีวิตที่คนคนนี้กำลังใช้อยู่มันสร้างความสุขหรือความสบายใจให้กับคนอื่นได้มากน้อยแค่ไหนครับเพียงแค่ท่านตอบคำถามได้ท่านก็จะเริ่มรู้แล้วว่าจะดำเนินวิถีชีวิตต่อไปในลักษณะอย่างไรเพราะสุดท้ายแล้วครับการที่เราได้ให้สิ่งดีๆกับใครไปเรามักจะได้รับความสุขกลับมาและมันเป็นความสุขที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งถูกต้องไหมครับจงให้และท่านจะได้รับครับต่อไปครับเรามาดูข้อที่5กัน Achiever begin a day with success Failure unbegin with success คนสำเร็จเริ่มต้นวันด้วยกิจวัตรของการพัฒนาตัวเองส่วนคนที่ยังไม่สำเร็จเริ่มต้นด้วยกิจวัตรที่ไม่ได้พัฒนาอะไรเลยข้อนี้ดูได้ง่ายๆครับทุกท่านลองสังเกตกิจวัตรคนสำเร็จทุกคนครับใครก็ได้ที่เป็นแรงบันดาลใจของท่านยามเช้าที่เขาตื่นมาเขามักจะมีพิธีกรรมบางอย่างหรือกิจวัตรบางอย่างที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับงานแต่มันทำให้เขาได้ยกระดับชีวิตตัวเองเช่นออกกำลังกายอ่านหนังสือทำสมาธิเขียนบันทึกหรือแม้แต่อยู่กับความสงบพวกเขาจะมีกิจวัตรการพัฒนาตัวเองแทบทั้งสิ้นครับสำหรับคนสำเร็จแต่คนที่ใช้ชีวิตไปวันๆครับตื่นเช้ามาถ่ายโซเชียลมีเดียไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามความเร่งด่วนจนสุดท้ายก็รู้สึกว่าทำไมชีวิตไม่ค่อยมีเวลาเลยเหตุผลคือกฎข้อนี้เลยครับ
ผมอยากให้คุณผู้ฟังทบทวนกิจวัตรยามเช้าของตัวเองในช่วงระยะเวลา3วันที่ผ่านมาครับหลังจากที่ท่านตื่นนอนท่านเริ่มต้นวันของตัวเองไปกับกิจวัตรอะไรหากกิจวัตรนั้นเป็นกิจวัตรที่ดีมันคือกิจวัตรที่ทำให้ท่านเก่งขึ้นฉลาดขึ้นมีสุขภาพดีขึ้น20 วินาทีครับจับเวลายอดเยี่ยมครับทุกท่านได้เห็นกิจวัตรตัวเองในช่วง3วันที่ผ่านมาแล้วถูกต้องไหมครับกิจวัตรเหล่านั้นใช่กิจวัตรของการพัฒนาตัวเองบ้างหรือเปล่าครับถ้าคำตอบคือใช่ความเป็น achiever ของท่านก็มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นกว่าเดิมแต่ถ้าไม่ใช่ก็แค่เปลี่ยนครับเปลี่ยนกิจวัตรหลังจากตื่นนอนเพราะหากท่านสร้างกิจวัตรที่ดีหลังจากที่ท่านตื่นนอนวันนั้นโมเมนตัมของการอยากจะใช้นิสัยที่ดีหรืออยากสร้างนิสัยที่ดีมันจะสูงขึ้นครับลองสังเกตดูครับวันไหนที่ตื่นเช้าขึ้นมาออกกำลังกายหรืออ่านหนังสือได้วันนั้นจะเป็นวันที่ดีมากเลยแต่ถ้าวันไหนตื่นสายแล้วก็ต้องใช้ช่วงเวลานั้นไปกับความเร่งรีบวันนั้นมันเหมือนจะพังไปทั้งวันเลยนี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัมเรามาดูกฎข้อต่อไปครับชุดความคิดที่6 Achiever learn with self growth Failure learn with ego ข้อนี้ลึกซึ้งมากนะครับคนสำเร็จเรียนรู้เพื่อที่จะเติบโตส่วนคนที่ยังไม่สำเร็จเรียนรู้เพื่อที่จะแข่งขันกับผู้อื่นหรืออยากเรียนรู้เพื่อที่จะอยู่เหนือผู้อื่นการเรียนรู้มี2ประเภทครับเรียนรู้เพื่อเติบโต self growth กับเรียนรู้เพื่อเติมอีโก้ให้กับตัวเองดูได้ง่ายๆแบบนี้ครับผมอยากให้ทุกท่านดูตามนี้นะครับคนที่เรียนรู้เพื่อที่จะเติบโตครับเขาจะเรียนรู้ทุกเรื่องแม้เรื่องนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่เขาเหมือนจะรู้อยู่แล้วแต่เขาก็ยังเรียนแต่คนที่ถูกอีโก้ครอบงำจะรู้สึกว่าอะไรที่รู้อยู่แล้วจะไม่เรียนและอะไรที่ขัดแย้งกับความเชื่อของตัวเองจะต่อต้านดูได้แค่นี้เลยครับคุณผู้ฟังครับเวลาท่านเจอความรู้ที่เหมือนจะรู้อยู่แล้วท่านตอบสนองอย่างไรครับระหว่างตั้งใจเรียนกับคิดว่าตัวเองรู้อยู่แล้วก็เลยไม่สนใจเรียน10 วินาทีครับทบทวนตัวเองได้เลยจับเวลาเอาล่ะครับทุกท่านได้ทบทวนตัวเองแล้วถูกต้องไหมครับความจริงเป็นแบบนี้ครับอะไรที่เราคิดว่ารู้อยู่แล้วสิ่งนั้นแหละครับยิ่งต้องเรียนเพราะเราจะประมาทเราจะปล่อยให้อีโก้มาครอบงำแล้วคุณผู้ฟังใช่ไหมครับจริงๆความรู้ในคลิปนี้ตั้งแต่ข้อที่1มาจนถึงข้อนี้เกิน 50% ท่านรู้มาอยู่ก่อนแล้วแต่อะไรที่รู้เรายิ่งต้องเรียนจริงไหมครับมันเหมือนการเคาะสนิมครับถ้าเราเอาแต่ต่อต้านสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วหรือไม่เรียนสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้อยู่แล้วอีโก้จะมาครอบงำและเราก็จะเผลอปล่อยให้ตัวเองมีความรู้ที่ล้าสมัยโดยไม่รู้ตัวนี่คือกับดักของเขาเรียกว่าคนที่หมดอะไรตายอยากในชีวิตด้วยนะครับอาจจะเป็นคนที่อายุเยอะแล้วก็คิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างแล้วก็เลยไม่ได้พัฒนาตัวเองจนสุดท้ายเขาก็โดนคนรุ่นหลังแซงไปก็เพราะสิ่งนี้เลยครับเขาเรียนรู้ด้วยอีโก้ของตัวเองเรียนรู้เพื่อที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกเหนือกว่าผู้อื่นและจนสุดท้ายเขาก็กลายเป็นแค่คนที่ล้าหลังโดยไม่รู้ตัวมันคือความจริงอันน่าเจ็บปวดครับสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคนที่เริ่มมีตำแหน่งสูงเริ่มมีอายุที่เยอะเพียงแค่เขาเปลี่ยน mindset มาเป็นการเรียนรู้เพื่อที่จะเติบโตเขาจะมีชีวิตด้วยการเรียนรู้และเขาจะไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังเลยไม่ว่าพวกเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตามกฎข้อนี้ลึกซึ้งมากนะครับ lifelong learning ครับเรามาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะเรียนรู้และยกระดับความคิดและจิตวิญญาณของพวกเราเองเรามาดู
ข้อต่อไปครับข้อที่7ชุดความคิดที่7 achieve be listener ส่วน failure ครับ always talk คนที่มีความคิดสำเร็จจะเป็นผู้ฟังที่ดีส่วนคนที่มีความคิดของคนที่ยังไม่สำเร็จจะเอาแต่พูดและก็พูดในบทสนทนาดูง่ายๆเลยครับคนสำเร็จจะถ่อมตัวจะสุขุมจะเป็นผู้ฟังที่ดีมากการฟังจริงๆยากกว่าการพูดมากๆครับส่วนคนที่ยังไม่สำเร็จจะโอ้อวดจะพูดเยอะและจะรับฟังผู้อื่นไม่ค่อยเป็นผมอยากให้คุณผู้ฟังทำเช็คลิสต์กับตัวเองครับลองนึกถึงบทสนทนาระหว่างท่านกับใครก็ได้ท่านฟังเขาโดยที่ไม่พูดขัดหรือไม่หากคำตอบคือใช่แสดงว่าท่านมีความเป็นผู้ฟังที่ดีระดับหนึ่งแต่ถ้าเราฟังใครแล้วมีคำตอบที่จะพ่นออกไปแล้วเราพูดออกไปขัดเขาแสดงว่าเราไม่มีความเป็นผู้ฟังที่ดีหรือยังไม่มีความเป็นผู้ฟังที่ดีบริบทที่2เราสามารถที่จะเก็บงำความสำเร็จหรือไม่โอ้อวดความสำเร็จของตัวเองได้หรือไม่ดูได้ง่ายๆเลยครับเวลาทำอะไรสำเร็จถ่ายรูปลงโซเชียลเลยหรือเปล่าทุกท่านเชื่อไหมครับในจิตวิทยามนุษย์ส่วนใหญ่เกือบ 100% เหตุผลที่เราสำเร็จอะไรแล้วเราเอาลงโซเชียลมีเดียเป็นเพราะเรารู้สึกอยากให้ผู้อื่นรับรู้ความสำเร็จของเราแต่ถ้าให้พูดแรงหน่อยก็คือเราก็แค่อยากโอ้อวดเท่านั้นเองซึ่งเจ้าความรู้สึกนี้แหละครับมันทำให้เรากลายเป็นคนที่สนใจแต่ตัวเองและแน่นอนครับการฟังจริงๆมันเป็นเรื่องที่ต้องฝึกผมอยากให้คุณผู้ฟังทำ challenge กับตัวเองเลยครับเวลาฟังใครพูดคุยขอให้ท่านทำยังไงก็ได้ฟังแล้วสามารถทวนได้ว่าอีกฝ่ายเพิ่งพูดอะไรหรือถ้าจะให้ดีปกว่านี้เป็น challenge มากกว่านี้ฟังแล้วตอบให้ได้ว่าระหว่างที่อีกฝ่ายพูดเมื่อกี้เขากำลังรู้สึกอย่างไรอยู่อันนี้เป็น challenge ครับและเป็น challenge ที่น่าจะท้าทายที่สุดแหละครับเพราะบางคนเกิดมาไม่เคยฟังใครจริงๆเลยใครที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้ฟังที่ดีเกือบ 90% ที่ผมเจอยังพัฒนาได้มากกว่านี้ครับยังไม่ถือว่าเป็นผู้ฟังที่ดีเพราะมันต้องฝึกครับขนาดคนหลายคนที่เป็นนักฟังเก่งๆบางครั้งเขายังบอกเลยว่าบางทีเขาก็เผลอหลุดได้เหมือนกันสิ่งนี้ต้องฝึกครับหากเราอยู่กับปัจจุบันไม่เป็นมันก็มีแนวโน้มสูงที่เรายังฝึกการฟังได้ไม่ดีพอนั่นเองเรามาดูชุดความคิดต่อไปครับชุดความคิดที่8 achiever be disciplined failure be undisciplined ข้อนี้เราจะพูดถึงวินัยครับวินัยคือความสามารถในการทำสิ่งที่สำคัญในเวลาที่ต้องทำแม้เราจะไม่อยากทำและมันต้องทำอย่างสม่ำเสมอด้วยคนมีวินัยครับคือคนที่จะสำเร็จเพราะการมีวินัยคือการทำสิ่งที่มีความหมายวันแล้ววันเล่าจนกระทั่งมันเกิดผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่สิ่งนี้คือการเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งด้วยถูกต้องไหมครับเรามาดูแบบนี้กันครับกิจวัตร5วันที่ผ่านมาเป็นกิจวัตรที่ทำให้ท่านพัฒนาตัวเองมากขึ้นหรือไม่ในแต่ละวันหรือส่วนใหญ่เป็นกิจวัตรที่ทำให้ท่านไม่ได้พัฒนาอะไรเลยผมขอให้ทุกท่าน reflect 5 วันที่ผ่านมานะครับข้อนี้ผมให้เวลา30วินาทีเอาล่ะครับทุกท่านได้ทบทวนตัวเองแล้วถูกต้องไหมครับเข้าใจเลยครับบางครั้งเราก็รู้ว่าเราต้องทำอะไรแต่เราไม่สามารถลากตัวเองไปทำสิ่งนั้นได้บางทีก็เกิดความขี้เกียจเข้าใจครับเราเป็นมนุษย์แต่สุดท้ายแล้วทุกท่านก็รู้อยู่แก่ใจครับหากอยากประสบความสำเร็จเราต้องมีวินัยและต่อไปนี้จะเป็นชุดคู่มือแล้วกันครับเป็นชุดเครื่องมือที่จะทำให้ท่านยกระดับวินัยตัวเองได้อย่างแรกครับ Bullet Journal To Do List ครับอันนี้ต้องมีจริงๆสิ่งนี้ดูได้ง่ายๆครับ
หากอยากรู้ว่าคนคนหนึ่งมีวินัยในตัวเองใช้เวลาได้คุ้มค่าหรือไม่ถามเขาไปตรงๆเลยครับมี to do list ไหมขอดูหน่อยครับแค่นี้เลยครับนี่คือข้อแรกข้อที่2จัดสภาพแวดล้อมคุณผู้ฟังอยากมีวินัยเรื่องอะไรก็ตามนะครับพอจะทำอย่างไรได้บ้างเพื่อที่ให้สภาพแวดล้อมรอบตัวเอื้ออำนวยให้ท่านเริ่มต้นทำสิ่งนั้นได้ง่ายมากขึ้นอยากคุมอาหารควบคุมอาหารในตู้เย็นให้ดีควบคุมโภชนาการนะครับจัดตู้เย็นให้มีแต่อาหารที่มีประโยชน์อยากวิ่งเตรียมรองเท้าวิ่งเตรียมชุดวิ่งไว้ตั้งแต่เนิ่นๆอยากอ่านหนังสือเอาหนังสือมาวางไว้บนโต๊ะหรือบนเตียงให้เห็นง่ายๆอยากจะทำสมาธิจัดมุมส่วนตัวให้ท่านสามารถนั่งทำสมาธิได้ง่ายๆอยากจะเป็นคนที่ขยันในการจดเตรียมสมุดกับปากกาวางไว้ใกล้ๆเวลาจะจดจะได้ไม่ต้องเดินไปหาปากกาอันนี้เพนพอยต์ส่วนตัวครับจัดสภาพแวดล้อมครับ environment หรือที่อยากจะมีความคิดปลอดโปร่งจัดห้องของท่านให้เป็นระเบียบเครื่องมือที่3อาจจะไม่เรียกว่าเครื่องมือแล้วกันครับเป็นเบสิกของการมีวินัย consistency ครับความสม่ำเสมอวันแรก2วันแรกที่ท่านเริ่มต้นลงมือสร้างความสำเร็จให้ตัวเองท่านจะไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลยจนกระทั่งมันเริ่มผ่านไปเป็นเดือน2เดือน3เดือนท่านจะเริ่มเห็นผลลัพธ์และเมื่อเราเห็นผลลัพธ์เราจะไม่อยากกลับไปที่นิสัยเดิมครับพูดได้ง่ายๆครับผมจะเปรียบเปรยกับการออกกำลังกายและกันเห็นภาพง่ายดีการออกกำลังกายครับในช่วง2สัปดาห์แรก3สัปดาห์แรกเราจะท้อเพราะเราไม่เห็นผลลัพธ์แต่เมื่อผ่านไป1เดือน2เดือนเราจะเริ่มเห็นผลลัพธ์บางอย่างจากการออกกำลังกายและผลลัพธ์นั้นแหละครับจะทำให้เราอยากเมนเทนหรือรักษากิจวัตรนั้นไว้จงลงมือทำจนกว่าจะเห็นผลลัพธ์ครับและท่านจะอยากทำมันต่อไปอีกอย่าหยุดคำเดียวเลยครับทีนี้เรามาดูส่วนชุดความคิดข้อต่อไปครับชุดความคิดที่9 Achiever learn to be leader ส่วน Failure ครับ Unlearn to lead Fear to lead เรื่องความเป็นผู้นำสำคัญมากครับทุกท่านเมื่อถึงจุดหนึ่งท่านจะเริ่มต้องดูแลชีวิตผู้อื่นท่านจะเริ่มสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นท่านจะเริ่มมีตำแหน่งไต่เต้ามีความเชี่ยวชาญในงานมากขึ้นแต่สิ่งที่จะกำหนดและมันเป็นเพดานความสำเร็จของท่านคือสิ่งนี้ครับ leadership ความเป็นผู้นำหากอยากจะเก่งเรื่องความเป็นผู้นำมันก็จะเชื่อมโยงกับการศึกษาเรื่องคนครับเราจะต้องเก่งคนเราถึงจะเป็นผู้นำที่ดีได้ไม่ว่าท่านจะเป็น introvert หรือ extrovert การศึกษาเรื่องคนการเข้าใจจิตวิทยามนุษย์คือหน้าที่ครับท่านจะต้องเรียนรู้ที่จะนำคนให้เป็นไม่ว่าท่านจะเก็บตัวหรือเข้าสังคมก็ตามดังนั้นครับเรื่องนี้หากเราพูดกันจริงๆมันจะมีความลึกมากแต่เรื่อง leadership ก็คือการมีอิทธิพลที่ดีต่อผู้อื่นไม่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งครับเวลาไปทำงานเราแสดงความใส่ใจผู้ร่วมงานของเราหรือไม่เราได้ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของเขาบ้างหรือเปล่าเราได้เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขาพูดคุยกับเราหรือเปล่านั่นก็คือความเป็นลีดเดอร์รูปแบบหนึ่งสิ่งนี้เกี่ยวโยงกับคนแทบทั้งสิ้นครับคนสำเร็จเรียนรู้ที่จะนำผู้อื่นส่วนคนล้มเหลวกลัวที่จะนำและไม่ศึกษาเรื่องคนช่วงระยะเวลาชีวิตที่ผ่านมาท่านได้เป็นผู้นำที่ดีให้กับผู้อื่นแล้วหรือยังครับ reflect ตัวเองได้เลยครับทีนี้เรามาดูส่วนที่10ครับใกล้ถึงโค้งสุดท้ายแล้วครับชุดความคิดที่10 achiever take care appearance ดูแลบุคลิกภาพส่วน failure ไม่ดูแลบุคลิกภาพครับทุกท่านครับข้อนี้จะเป็นข้อหนึ่งที่คลาสสิกมากคนสำเร็จทุกคนดูแลบุคลิกภาพของตัวเองผมจะนำส่วนหนึ่งของตำรา The Golden Path มาให้นะครับคือถ้าให้พูดเรื่องนี้มันจะมีความลึกมากแต่บุคลิกภาพคือการส่งสัญญาณให้กับโลกและผู้คนว่าเราให้เกียรติพวกเขาขนาดไหนและเมื่อเราให้สิ่งใดไปเราจะได้สิ่งนั้นกลับมาถูกต้องไหมครับ
เรามาทบทวนกันครับผมอยากให้คุณผู้ฟังดูรูปร่างของตัวเองในตอนนี้ว่าเป็นรูปร่างในอุดมคติของท่านหรือไม่มันทำให้ท่านมั่นใจหรือทำให้ท่านสูญเสียความมั่นใจเวลาที่ท่านไปเข้าสังคมท่านได้ดูแลทรงผมและใบหน้าของท่านดีแล้วหรือยังการแต่งกายของท่านเป็นการแต่งกายที่ให้เกียรติสถานที่มากน้อยแค่ไหนเวลาท่านไปพบปะผู้คนในที่สาธารณะอิริยาบถของท่านเป็นอิริยาบถที่สง่าผ่าเผยหรือเป็นอิริยาบถของผู้แพ้หรือคนที่ไร้สง่าบารมีทบทวนตัวเองได้เลยครับ30 วินาทีร่างกายทรงผมใบหน้าการแต่งกายท่านไม่จำเป็นต้องหล่อครับท่านสามารถดูแลสิ่งนี้ให้ดีได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปศัลยกรรมและอิริยาบถของท่านบุคลิกภาพการแสดงออกเป็นอย่างไรจับเวลาครับเวลาเราเดินเวลาเรายืนเวลาเรานั่งบุคลิกภาพของเราเป็นอย่างไรครับทรงผมของเราจัดได้ดีกว่านี้หรือไม่หรือว่านี่คือทรงผมที่เราจัดมาดีแล้วเวลาเราไปพบปะผู้อื่นเรียบร้อยครับทุกท่านได้ทบทวนบุคลิกภาพของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วสุดท้ายแล้วสิ่งนี้คือตัวกำหนดระดับความสำเร็จครับบุคลิกภาพสำคัญมากถูกต้องไหมครับร่างกายของท่านการจัดอิริยาบถของตัวเองการยืนให้ตัวตรงอกผายไหล่พึงผมเชื่อว่าเมื่อกี้มีคุณผู้ฟังกำลังยืดหลังตัวเองอยู่และก็การจัดเครื่องแต่งกายสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องดูแลให้ดีครับมันเริ่มมาตั้งแต่ชุดความคิดเลยเมื่อเราให้เกียรติสถานที่และผู้คนพวกเขาก็จะให้เกียรติเรานี่คือชุดความคิดที่10และชุดความคิดสุดท้ายครับ Achiever always calm and failure panic always panic ครับคนสำเร็จจะรับมือกับชีวิตหรือใช้ชีวิตด้วยความสุขุมแต่คนที่ไม่สำเร็จจะตื่นตระหนกตื่นกลัวนั่นเองครับข้อนี้ดูได้ง่ายๆเลยครับเวลาเราเจอปัญหาเราสุขุมและเราใช้ความคิดเพื่อที่จะหาทางออกหรือเราแพนิคเริ่มเขาเรียกว่าโวยวายแล้วกันครับโวยวายแล้วก็เริ่มโทษคนนั้นคนนี้ท่านรับมือกับช่วงเวลาที่เจอวิกฤตเหล่านั้นอย่างไรข้อสุดท้ายนี้ให้เวลา20 วินาทีครับจับเวลาเอาละครับท่านได้ทบทวนตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเราเป็นคนที่รับมือกับปัญหาด้วยความสุขุมหรือเรารับมือกับมันด้วยความแพนิค Achiever ครับจะสุขุม A calm mind always kill every situation ครับจิตใจที่สุขุมนุ่มลึกจะจัดการได้ในทุกสถานการณ์ไม่มีสถานการณ์ไหนจะอยู่เหนือไปกว่าจิตใจที่สุขุมนุ่มลึกอีกแล้วคำแนะนำที่ผมอาจจะพอให้ได้นะครับทำอย่างไรเราถึงจะมีความสุขุมไม่ตื่นตระหนกการอยู่กับตัวเองการรู้ตัวครับอย่างแรกคือรู้ตัวก่อนว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกอย่างไรกับในสถานการณ์ปกติเรียนรู้ที่จะทำสมาธิครับและท่านจะใช้ชีวิตด้วยความสุขุมมากขึ้นสังเกตให้มากขึ้นและก็อย่าได้เร่งรีบทุกอย่างมีกระบวนการและมีช่วงเวลาเป็นของมันเองท่านไม่ต้องเร่งรีบเลยครับนี่ก็เป็นชุดความคิดที่ผมพอจะนำมาถ่ายทอดให้กับทุกท่านได้เป็นบทสรุปจากหนังสือหลายร้อยเล่มเหมือนกันครับที่ผมได้นำมาให้เพราะสุดท้ายแล้วความสำเร็จและความล้มเหลววัดกันที่ความคิดถูกต้องไหมครับจะสำเร็จหรือจะล้มเหลวดูแค่นี้เลยครับความคิดของเราและวินาทีนี้ทุกท่านรู้แล้วยินดีด้วยครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้นี่ก็คือบทสรุปของเรื่องราวนี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ครับ
อยากเรียนรู้ให้ดีขึ้นเข้าใจมากขึ้นมีเฟรมเวิร์กประกอบทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราครับทั้งเนื้อหาตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองตำราจิตวิทยามนุษย์ทั้งหมดคือสิ่งที่พวกเราทำขึ้นมาเพื่อทุกท่านหน้าที่อย่างนั้นครับจะไม่ใช่สิ่งที่เราทำลงสื่อครับเพราะบางความรู้มันดีมันเข้มข้นมากและมันอาจจะใช้เวลาเรียนรู้ระดับหนึ่งเลยเราเลยเอาไปทำไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์ทุกท่านสามารถติดตามได้ที่ www.thelibrarylearn.com ครับและในที่นั้นมี e-book summary ด้วยครับสำหรับท่านใดเป็นนักอ่านแต่รู้สึกว่าการอ่านหนังสือเล่มนึงมันใช้เวลามากเลยเราทำ book summary ให้ครับและท่านจะไม่มีข้ออ้างเรื่องนี้เลยสามารถติดตามได้ในเว็บไซต์ครับและเช่นเคยครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ